น้ำก็ท่วมฝนก็ตกเนี่ยน้ำท่วมเต็มไปหมดเลยไปไหนไม่ได้แล้วบ่อกุ้งมีกุ้งสักครึ่งโลมั้งโอ้ฝนตกหนักด้วยลมแรงด้วยดูเนี่ยน้ำท่วมไปเยอะนะไกลนู้นลมแรงมากเลยตกแรงมากเลยลมก็แรงเป็นระยะดีว่าแถวนี้ต้นไม้เยอะไม่งั้นแย่แน่เลยเนี่ยไกลๆนู่นจะมองไม่เห็นแล้วเนี่ยต้นมะพร้าววนเองแบบนั้นเลยเนาะนี่ด้วยโอ้โหวัดนี้น่ากลัวนะเดี๋ยวไปดูหลังบ้านนี้ลมมันก็จะแรงเป็นระยะเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยท่วมมากกว่าคราวที่แล้วเมื่อรู้สึกว่าจะปลายเดือนที่แล้วก็ท่วมนะแต่ท่วมน้อยกว่านี้ครั้งนี้ท่วมเยอะน้ำจะเข้าไปที่แผ่นปูนนั่นแล้วนะเข้าไปแล้วด้วยมาจะออกตกกุ้งเท่าไหร่เรียบร้อยไม่ต้องออกแล้วน้ำท่วมหมดเลยลมเริ่มสงบแล้วเมื่อกี้โอ้ยตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายลมแรงมากเลยนี่ก็ยังพอมีเนี่ยดูข้างหลังนี่โอ้ดูดิลมแรงมากแล้วเนี่ย
ก็จะมาเป็นช่วงๆอารมณ์แรงๆอ่ะแต่เมื่อตอนพายุเข้าใหม่ๆลมแรงกว่านี้เยอะน่ากลัวเนี่ยลมเรื่องตกกุ้งก็คงจะไว้ก่อนอีกยาวละท่านผู้ชมเดี๋ยวชมคลิปนี้ไปก่อนละกันว่าสาเหตุที่ตกกุ้งไม่ได้เพราะแบบนี้แหละพายุมาบ่อยเหลือเกินน้ำก็เยอะนะพอน้ำเยอะแล้วกุ้งก็กระจายเข้าสวนเข้าอะไรมันก็ที่แม่น้ำก็ไม่มีกุ้งก็ไม่กินเบ็ดนี่แหละตกหนักมากตรงนู้นมองไม่เห็นแล้วผ่านหลังคาบ้านไปนู่นน่ะโอ้ยตกมองไม่เห็นเลยลมก็เบาลงแล้วก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้ฝนสงบพายุสงบแล้วเดี๋ยวค่อยออกตกกุ้งนี่ก็คิดว่าสงบแล้วนะวันนี้กะว่าจะออกรู้ดิจู่ๆก็ลมแรงฝนเทลงมาเลยหนีกลับบ้านไม่ทันเปียกครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้คงไม่นานหรอกเดี๋ยวได้ชมการตกกุ้งของลุงเน่งแห่งบ้านสามน้ำตอนนี้ดูฝนไปก่อนกินไม่ได้เลยเป็นเดือนแล้วเนี่ยแย่หน่อยโอเคขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงบ้างเด้อสวัสดีครับ